แม่เยอะมากพวกมาพวกพานอยู่เนี่ยเดี๋ยววงนี้มันเป็นต้นมะนีเนี่ยก็ต้องไปไกลดอกเนี่ยครับแม่ขาย่อเอาไม้ไผ่ไม้หยังนั่นขาย่อปื๊ดพุ่นเต็มเลยพูดสมผลเห็นป่ะน่ะไปฟังพูดแล้วรถละ10 บาทกายว่าได้กินเยอะกว่านะบงมึงนะใช่ยังว่าพุ่นปลาไปเห็นแล้วนะปลาเปียวย่อเปียวย่อมันยกเดียวนี่พุ่นน่ะสมไปปะมาปะไปเร็วๆไปใครก็ว่าเป็นมูซื้อหลังมาได้ลงน้ำเจ้าเด็กนั่นละไป